ถึงภาคใต้ไปดูสักจังหวัดหนึ่งก็แล้วกันค่ะที่สุราษฎร์ธานีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังก็คือเกาะสมุยคลื่นลมแรงจนถึงขั้นต้องปักธงแดงห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะคะครับก็อย่างที่ได้เตือนไปนะครับว่าช่วงวัน2วันนี้คลื่นลมแรงนะครับแล้วก็อาจจะมีฝนตกในบางพื้นที่ด้วยแต่ถึงแม้ว่าจะมีการปักธงแดงแบบนี้เรียบชายหาดก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางคนฝ่าฝืนลงเล่นน้ำทำให้บางโรงแรมต้องนำกล้องวงจรปิดมาติดแล้วก็ต้องให้พนักงานนำเสื้อชูชีพแล้วก็ห่วงยางมาสแตนบายรอไว้เลยเผื่อว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับนักท่องเที่ยวส่วนเรือประมงขนาดเล็กเจ้าของเรือตอนนี้ทยอยนำเรือกลับเข้าฝั่งกันแล้วเพื่อป้องกันอันตรายครับโอ้ยคลื่นลมแรงจริงๆนะคะจริงๆถ้าเขาไม่ให้ลงไปเล่นน้ำเนี่ยอย่าเด็ดขาดค่ะคลื่นลมแรงเนี่ยเราไม่รู้เลยนะคะว่ามันมีคลื่นที่มันม้วนตัวอยู่ข้างล่างหรือเปล่าจุดไหนอย่างไรเดี๋ยวจะกลายเป็นความสูญเสียเกิด